มาถึงเดินชมเสาเลยฮะสวัสดีครับสาวเพลงสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสาวเพลงไม่รักฉันไม่สบายทำไมต้องห่วงทุกทีถ้าไม่รักแล้วคิดอะไรได้ไหมช่วยบอกกันนะเซ่ทำแบบนี้รู้ไหมมีคนใจสั่นเธอไม่รักแล้วทำไมในตาเธอบอกว่าแอบเธอไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไมถึงเป็นใครนั้นเข้ามาทักเข้ามาสั่งให้เพื่อนนั้นเข้ามาซ้ำเคยไม่ย้ำไม่ยอมฉันไม่ต้องมาถามเซ่จะยอมเป็นแฟนกันได้หรือยังและไม่รู้ตาแค่เกิดที่เธอยังไม่ยอมลงเลยเธอแกล้งเปิดใจรอเธอเบาๆก็เลยจะเหงาจนหมดแรงเธอเฮ้ยขอจูงมือทุกคนเลยครับมาแล้วบูทหน่อยไม่หลับอย่าไปนอนเลยจ้ะคนไม่รักเขาไม่โทรมาแล้วพูดประมาณขนาดนั้นคนไม่รักไม่แกล้งทำมันเวลาที่เดินอยู่ข้างถ้าไม่รักแล้วคือทำไมต้องแอบหลบตาฉันมีที่รู้ว่าเธอกำลังทำเองถ้าไม่รักแล้วคงทำไมในตาเธอบอกว่าแอบเห็นเธอไม่รักฉันแกล้งมีใครทำไมต้องเป็นเพื่อนก็เคยมาถามเคยมาซักนี่เพื่อนก็เคยมาซ้ำเข้ามาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามสิจะยอมที่เธอยังไม่ยอมลงเลยเธอแกล้งเป็นใจรอเธอเบาๆกำลังจะเหงาจนหมดแรงเธอมาเพื่อนก็เคยมาถามกันมาซักอีกเพื่อนก็เคยมาซ้ำเข้ามาย้ำอีกฉันเลยต้องมาถามสิแล้วเมื่อไรเธอเองจะเป็นคนยอมรับใครก็เคยมาทักเคยมาซักเองเพื่อนเลยเคยมาซ้ำเคยไปย้ำเองฉันเลยต้องมาถามสิแล้วเมื่อไรเธอเองจะมาบอกรักมาขอดูพลังทุกคนหน่อยว่าเตรียมตัวมันนี้มายังไงนะฮะร้องกันไหมเราให้เรามาสาวเช็คแต่ผมขอสาว